ข้าวกันสวัสดีค่ะอันนั้นบสวัสดียังหรอโอ้แมงวันนี่น่าเบื่ออีหลีเด้กินเขาละโอ้ตั้งกินอ่ะรสชาติไงเหรอรสชาติยังไงเหรอรสชาติยังไงโอ้เบื่อเด้พี่น้องแมงวันไอยอดทานตะวันอ่อนต้นทานตะวันอ่อนเวลาหน้าร้อนเนี่ยน่าเบื่ออีหลีได้แมงวันนะกินอร่อยสวยอร่อยค่ะแล้วมันสิย่ำได้บ่นี่พูดอร่อยก็ได้มันนุ่มเลยจะอยากกินสตอแต่กลัวโอ้ยบ่นไม่แข็งนะมันแข็งมันกัดไม่เข้าสุกแป้งทอดอะไร มันยังกินนี่แหละก็ไปเจอจ้ะมองความโล่งถึงเขามาอ๋อ the road turn to หนองสำโรง yeah some people put something for turn already the red one นะ for stop นะ go to your turn นะ Do you think you have lunch today? yes that Yeah? Doesn't look like it. กินจ้ะพอถามได้กินข้าวเที่ยงกันบ่คือส่งเหมือน Now we have a rabbit. ฮะ Now we have a rabbit. Huh? ก็อย่างกระจายแซ่บมีคนถามว่าเอาลูกอีกคนไปไหนนี่เดนี่เห็นไปเรียกลูกอีกคนหนึ่งนะยิ้มไหมเสือบทิ่มใส่ตาตัววันนี้ให้พี่เป็นดาราเนี่ยจังไหนเนาะเจ้าของเป็นดูแล้วยูมอหันละยูมอหันละไม่อยากเข้ากั้งเฉยๆไม่อยากเข้าต้องเขาจนอันเศร้าเขาเนี่ยยุ่งกัดเฮ้ยยุ่งกัดฝนตกให้วะน้องฝนว่าแซ่บแม่อันนี้แซ่บอีกหนึ่งตัว ไม่ได้กินกับไส้กรอกกินกับลาบหมูกินกับส้มตำก็อร่อยต้นอ่อนทานตะวันเขาขนมจีนจังซี่ก๋วยเตี๋ยวจังซี่แซ่บจับยำก็ปากเจ้าบาทได้แมงวันนี่ก่อนมาเกงนอนบ้างเกงกะที่หรอกจะได้เป็นไม่โคยแล้ว ไม่ได้อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเนี่ยนะเครื่องเกงหมดแล้วไหมข้าวหมดเลยเหรอ นิดเดียว
เอาอีกบอกน้ำมันหัวเห็นบักสตออยากกินแต่บอกกล้าซื้อย่ำบ่ได้เพราะว่าทำไมไม่เอามาต้มอยากกินดิบๆเนาะขนาดอยากกินกุ้งกินอะไรยังกินไม่ได้มันกลัวกัดไม่ได้น้ำแข็งฝนพี่ดีๆเด้อพี่ดัดเพราะเรามาดีๆเด้อ มันรักแบบยาง ไปนะ มันรักแบบยางเอา รู้ได้จังเลยบ่เจ็บมันก็เจ็บคือกันตัวมันรัดฟันเนี่ยน้องฝนจะได้ดัดฟันบุญอยู่ เมื่อวันบ่เห็นหน้าเป็นพิเศษก็ไม่ได้เอิ่นใส่ยักกรรมหรอกนะ บอกว่า ตอนก็สวย ลงจะเองซัด โอ้ยดังออกกล้องเบิดแล้ว พี่น้องคู่นี้เขารักกันเขาอย่างนี้จ้ะ ๆรักกันแบบอิว กินดีๆเดี๋ยวพ่อมาก็ให้อีกแบบ ยุ่งกัดนะ เดี๋ยวพ่อมาก็หายุ่งกันแล้ว เยอะ แม่ฟ้ากินคนเราเวลาถ้าฟันหน้ามันเหยินออกถ้าไม่ดัดนะพี่น้องเอาไว้ยิ่งแก่ตัวไปน่ะ มันยิ่งยื่นออกอีหลีเดเน็กไม่ได้ว่าเด้อสังเกตคนที่ฟันเย็นๆถ้าหากไม่ดัดไว้น่ะ เวลาอายุเยอะมันจะยิ่งยื่นออกทำไมก็ไม่รู้สาเหตุนะแล้วเลยบอกน้องฝนว่าเขาฟันบนเขาต้องดัดเข้า เพราะว่าฟันน้องฝนเน็ตว่าน่าจะเกิน32ซี่เลยมันเลยทำให้มันเหยินออกแต่ดีที่ว่าน้องฝนฟันเหยินแต่เขาไม่ซ้อนดัดน่ะมันง่ายกว่าเน็ตของเน็ตทั้งเหยินทั้งซ้อนแซ่บว่าผักอันนี้ ๆไม่เป็นไร ก็จะรสชาติเหมันถั่วงอกค่ะแต่ว่ามันเป็นต้นอ่อนของทานตะวันซื่อๆกรอบ Like one coming. Have many fry Hmm? where him come from What, the fly? เอาผ้าคิริ้วอ้อยพ่อในอยดึงเก้าอี้ออกไงตั้งบัดเดียวเสียงสะเทือนถึงอันอำเภอนอก มาแต่เขาเราได้กินเขาเยี่ยมแล้ว ยิน ถ้ากินหน่อยก็ให้อีก พี่เซล ยำ You- ยำยำ you can talk and you have food in the you have lunch today that Yeah, but my plate is smaller than yours. ได้ไหม เงินจ้ะ ถ้าใครก็อ้วนก็แดงค่ะ See I told you better you quiet บูมแมลง I don't need to be quiet. She No. wanna play this game? We can together play this game. better you quiet We'll see who's going to win, yeah? I don't think you'll win. เนาะ I don't think so. why not You'll see. I say better you quiet เก๋บูมแมลง
พอลูกคู่นี่ไหม You think your sister have lunch at school or she save money? นี่ no Oh, you don't know. You not have lunch with her? no Oh. See she go up big ah you no go have Mm. run with sister anymore this one Mm. น้องๆกินข้าวกับหมูกินทุกวันเลย ไปดีกว่า ทุกนี้ แม่ก็ดีนะแม่ ทุกวันนี้เขามีหมูแล้วบะ พูดบอกอ๋อต้องมีเพื่อน มันก็มีน้ำหวานอย่างนี้ด้วยล่ะ บ่าเขาก็มีน้ำหวานหมูอยู่ให้นี่อย่าง เขาคางเขาไป เนี่ยจะบอกเจ้าของว่า กิน Hmm? เขาจีเขาจะให้เดินไปโรงเรียนเนี่ย ถ้าเป็นดักจักรยานนะ You're right in there. Can you find your mouse? Eh? Eh? Hmm? Can you find your mouse? ย่ Hmm? ส้มผมน้องหัวนี่เท่ขนาด ำแมงวันมากวน ไอเซลูกเก็ตชีเฮเฮอเฮนะแม่โคตรเท่มันล่ะก็ได้ดิคัด Too big, not good. Not good for the school. This is the haircut for the school. ว่า No? โอ้ยรอบแรกจะไปบาร์เบอร์ไปจะทาทอยเลย It's going to be a bit cooler tonight. เนี่ย ฝนตกเหรอ ฝนก็จะเป็นถ้าผู้ขายเห็นงั้นเกี่ยวกับโอมุตุ ก็สิบอกได้ดอกว่าบ่ได้เป็นโอมุตุโอมุตุพยากรณ์อากาศไงที่เซทูไนเฮปเลนก็วอด I think so. จะมานอนนอกบ้านเลยฮอด นอนเด้อ แฮะ ไปบ่นอนนี่ You can see it already cooled down a bit. No, she said tonight she wanna go sleep outside. Hmm. Good. Too hot inside. I'll put Simba in your room, you sleep outside. Hmm? No good? I think him happy as in bad. Hmm. I think the portion I put very special. Correct. No, Not too big, not too small. anyone finish? I don't finish yet. No, but you're slow with your teeth, yeah? Yeah. You have to make sure. Oh, no. Kun. Kun. เห็นมือบอกพี่น้องว่าแป๊บนึงนะ But you eat rice, that's where the fly come. กูมีหาอยู่ Ah, Mr. Simbolet. ก็ยืนถ่ายอย่างเอกกินแล้วใส่เลยเอาหน่อไม้จะใส่ปากเนี่ยเมื่อใส่ฝนจะตกที่น่ะอากาศครึ้มช่วงนี้ทำคลิปอะไรก็ไม่ได้ดีหรอกเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาอันเบิ่งหรอกมันกินบ่ได้100%แต่ก็ยังดีกว่าวันแรกวันสองอยู่มุมป่าต้นไม้พ่ออยู่แล้ว
คนคึ้มนะทุกทีจะกินเสร็จก่อนเขา เดี๋ยวนี้กินเสร็จหล้างเขา ไปตลาดนั้นเห็นสตอก็ไม่กล้าซื้อกลัวกัดไม่ได้กินบ่ได้บ้างเลยได้อันนี้ล่ะ ยอดเขาเรียกอะไรต้นอ่อนทานตะวันมากินกับส้มตำก็อร่อยนะกินกับขนมจีนก็อร่อยส้มไอ้ต้นอ่อนทานตะวันอิ่มแล้วภาษีไล่สดเราไม่ได้ไล่หรอกพี่น้องเนี่ยห้อนแล้วอะไรกันจักมันบอกมีอารมณ์ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อเน็ตไม่ได้ใส่ไมค์เด้อพอดีอันพ่อใหญ่กับเด็กน้อยมากินข้าวด้วยก็เลยไม่ได้ใส่ไมค์เห็นจมูกข้นบ่กินแล้วไปเลยปุ้นก่อนเด็กไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะฝนจะมาแล้วมืดคุณอ่ะทางหนองคายมืดแล้วน่าจะตกแล้วได้เน็ตว่าตกในพี่น้องมันห้อน